ชิ้นเหล็กด้านในก็มีการโคตติ้งทั้งหมดนะครับเพื่อลดแสงสะท้อนกันภายในชิ้นเหล็กนะฮะทำให้ไม่มีกดคัตเตอร์กดที่มือเองนี่แหละต้องคุณสั่งคุณไม่รู้ตัวลองสังเกตดูเองนะครับทำท่านี้